วันนี้รัฐบาลมีความยินดีที่จะประกาศให้พี่น้องประชาชนทราบว่านโยบายการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งเป็นนโยบายเรือธงของรัฐบาลเป็นนโยบายที่จะยกระดับเศรษฐกิจทั้งระดับประเทศและระดับประชาชนได้เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วสวัสดีครับผมวันนี้วันที่10เมษายนปี2567ครับผมก็แน่นอนครับมาตามนัดสรุปในเรื่องของโครงการเติมเงินดิจิตอล 10,000 บาทซึ่งก็ชัดเจนครับวันนี้มาสรุปให้กับสมาชิกทุกท่านรับทราบกันครับผมนะทางด้านของคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคลังกล่าวว่าคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตนะครับได้แนวทางการดำเนินโครงการซึ่งมีรายละเอียดและก็เงื่อนไขต่างๆนะครับดังต่อไปนี้เดี๋ยวเรามาไล่เรียงดูกันนะครับต้องบอกว่าในส่วนของกลุ่มเป้าหมายก่อนนะเป็นประชาชนจำนวน50ล้านคนครับโดยมีเกณฑ์นะได้แก่ผู้ที่อายุเกิน16ปีนะย้ำเกิน16ปีณเดือนที่มีการลงทะเบียนนะอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขแรกที่จะต้องดูนะครับไม่เป็นผู้ที่มีนะครับเงินได้พึงประเมินเกิน 840,000 บาทต่อปีภาษีนะครับอันนี้เขาเช็คดูว่าผู้ที่มีรายได้พึงประเมินนะฮะเกิน 840,000 บาทต่อปีภาษีครับและมีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจรวมกันเนี่ยไม่เกิน 500,000 บาทนะฮะอันนี้เป็นข้อมูลที่แจ้งกันนะครับในส่วนของกลุ่มเป้าหมายแล้วก็เงื่อนไขรายได้ที่มองเป็นภาษีต่อปีรวมไปถึงในเรื่องของเงินฝากที่บอกไปนะครับแต่ว่าถ้านะครับผมนะรายได้นะฮะในเรื่องของการประเมินถูกไหมที่เป็นเงินพึงประเมินเกินนะครับ840,000 บาทต่อปีก็ไม่ได้ถูกไหมแต่ถ้าไม่เกินอันนี้มีสิทธิ์นะก็ผ่านเงื่อนไขนี้ก็มาเช็คดูนะครับในส่วนของเกี่ยวกับเงินฝากว่าเป็นอย่างไรนะแต่ว่าถ้ามีอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นอาจจะบอกว่าในส่วนของเงินพึงประเมินเกิน 840,000 บาทแต่ในส่วนของเงินฝากไม่ถึง 500,000 จะได้หรือไม่อันนี้เดี๋ยวมาดูกันรวมไปถึงเงินฝากถึง 500,000 นะครับเลย 500,000 แต่นะครับเป็นผู้ที่มีรายได้นะครับไม่เกินถูกไหมนะครับ 840,000 บาทต่อปีภาษีจะเป็นอย่างไรอันนี้น่าสนใจนะครับก็เดี๋ยวมาตามต่อสำหรับในเรื่องของเกี่ยวกับเงินพึงประเมินนะครับที่เป็นภาษีต่อปีรวมไปถึงในเรื่องของเงินฝากที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็น่าสนใจนะครับเงื่อนไขที่2ในการจ่ายครับก็แบ่งออกเป็น2กลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็คือการใช้จ่ายระหว่างประชาชนกับร้านค้าโดยใช้จ่ายนะครับเชิงพื้นที่ในระดับอำเภอนะซึ่งก็บัญญัติไว้อยู่ที่878อำเภอนะครับผมนะโดยการกำหนดนะครับให้ใช้จ่ายกับร้านค้าขนาดเล็กที่ตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดเท่านั้นนะก็เป็นสิ่งที่เขาระบุแล้วนะครับเป็นการใช้จ่ายระหว่างประชาชนกับร้านค้าขนาดเล็กนะแต่ก็ต้องมีการลงทะเบียนนะอันตัวนี้นะครับกลุ่มที่2ก็คือนะครับการใช้จ่ายระหว่างร้านค้ากับร้านค้าซึ่งไม่มีการกำหนดเงื่อนไขในการใช้จ่ายในเชิงพื้นที่และขนาดของร้านค้าระหว่างร้านค้ากับร้านค้าด้วยกันนี่ก็ไม่ได้มีกำหนดอะไรนะครับผมก็เป็นลักษณะของกลุ่มที่2นะฮะวันนั้นสรุปในเรื่องของเกี่ยวกับการใช้จ่ายแบ่งเป็น2แบบแรกก็คือประชาชนถูกไหมผู้ที่มีสิทธิ์นะเอาในส่วนของนะครับเงินดิจิตอล1 บาทเนี่ยไปซื้อกับร้านค้าซึ่งก็เป็นร้านค้านะครับที่อยู่ในระดับอำเภอนะก็อาจจะใช้จ่ายอยู่ในพื้นที่เขตอำเภอตามนะครับทะเบียนบ้านนั่นแหละนะครับอยู่ที่878อำเภอนะที่กำหนดซึ่งเป็นร้านค้าขนาดเล็กนะตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดเท่านั้นนะครับส่วนรูปแบบที่2ก็คือเป็นร้านค้านะครับใช้จ่ายกับร้านค้าอย่างนี้เป็นต้นนะก็เป็นลักษณะของสิ่งที่จะต้องทราบเกี่ยวกับการใช้จ่ายนะครับทั้งนี้ครับการใช้จ่ายนะครับเงินสามารถใช้จ่ายได้หลายแบบโดยรอบที่1เนี่ยจะเป็นการใช้จ่ายระหว่างประชาชนกับร้านค้าขนาดเล็กเท่านั้นตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดและตั้งแต่รอบที่2ขึ้นไปจะเป็นการใช้จ่ายระหว่างร้านค้ากับร้านค้าโดยไม่จำกัดขนาดร้านค้านะครับผมอันนี้ก็ความหมายก็คือว่านะครับก็อาจจะครั้งแรกก็เป็นสิ่งที่เขากำหนดเนาะในเรื่องของร้านค้าขนาดเล็กแหละนะครับตามกระทรวงพาณิชย์กำหนดแล้วก็รอบที่2หรือรอบที่3อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะครับผมก็อาจจะไม่ได้จำกัดในเรื่องของร้านค้าละนะอันนี้ก็เป็น
นิยามตรงนี้เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ3ครับสินค้าทุกประเภทสามารถใช้จ่ายผ่านโครงการได้ยกเว้นนะครับสินค้าอบายมุขน้ำมันบริการและออนไลน์นะและก็สิ่งที่กระทรวงพาณิชย์จะกำหนดเพิ่มเติมเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าสินค้าประเภทที่นะเขาเรียกว่ายกเว้นนะไม่สามารถเข้าโครงการได้นะครับเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับต่อมาครับการใช้จ่ายภายใต้โครงการจะใช้จ่ายระบบนะครับที่พัฒนาขึ้นเองโดยหน่วยงานภาครัฐได้แก่สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลร่วมกับนะครับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมโดยมีเป้าหมายให้เป็นแบบซูเปอร์แอปของรัฐบาลโดยการใช้งานจะพัฒนาให้สามารถใช้จ่ายได้กับธนาคารอื่นๆในลักษณะนะครับ Open Loop ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งในการจัดทำของภาครัฐรัฐบาลจะดำเนินการโครงการให้เป็นไปตามรอบคอบโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้ตามกฎหมายนะครับคุณสมบัติร้านค้าที่สามารถนะครับทอนเงินสดจากโครงการต้องเป็นร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีนะครับดังนี้ 1. มีภาษีนะครับเพิ่มแวตหรือว่า 2. ภาษีเงินได้นะครับบุคคลธรรมดาเฉพาะผู้ที่มีเงินได้พึงประเมินตามมาตราแห่งประมวลราษฎรากรนะครับหรือภาษีนะครับเงินได้นิติบุคคลนะครับทั้งนี้ร้านค้าไม่สามารถนะครับทอนเป็นเงินสดได้ทันทีหลังประชาชนใช้จ่ายแต่ร้านค้าสามารถทอนเงินสดได้เมื่อมีการใช้จ่ายตั้งแต่รอบที่2เป็นต้นไปอันนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับถ้าเราดูแล้วทำความเข้าใจในส่วนของครั้งแรกหรือว่าใช้จ่ายครั้งแรกเนี่ยก็ทอนไม่ได้นะครับแต่ว่าใช้จ่ายนะครับตั้งแต่ครั้งที่2ต้นไปเนี่ยก็สามารถที่ทอนเงินสดได้นะครับอันนี้ก็น่าสนใจนะครับต่อมาครับระยะเวลาในการดำเนินโครงการประชาชนและร้านค้าครับสามารถเข้าร่วมโครงการภายในไตรมาสที่3ของปี67และจะเริ่มใช้จ่ายนะครับได้ภายในไตรมาสที่4ของปี67เพราะฉะนั้นถ้าเราดูเนี่ยนะครับก็จะมีการดำเนินการเปิดลงทะเบียนเนาะไตรมาส3ตามที่บอกไปแต่ว่าไม่ได้ระบุวันนะแล้วก็จะเริ่มใช้จ่ายภายในไตรมาสที่4นะของปี67นะครับเพื่อเป็นการป้องกันทุจริตภายใต้โครงการคณะกรรมการได้มีการตั้งนะครับอนุกรรมการด้านการตรวจสอบและการกระทำที่อาจนะครับเข้าข่ายหลักเกณฑ์และก็เงื่อนไขของโครงการโดยมีรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานและก็ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเป็นกรรมการและที่ประชุมมีมติแต่งตั้งคณะอนุกรรมการกำกับการดำเนินโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตโดยมีจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เป็นประธานมีหน้าที่กำหนดเงื่อนไขรายละเอียดการดำเนินโครงการและระบบให้สอดคล้องตามเงื่อนไขและเป็นไปตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องรวมถึงประสานงานนะครับผมและประชาสัมพันธ์โครงการในประเด็นต่างๆด้วยอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะครับต่อมานายละวรนแสงสนิทครับปลัดกระทรวงการคลังกล่าวว่าแหล่งเงินของโครงการเนี่ยนะฮะจะใช้จ่ายจากงบประมาณจาก3แหล่งนะครับ1ครับมาจากเงินงบประมาณรายจ่ายปีงบประมาณพศ2568นะครับจำนวน 152,700 ล้านบาทนะครับ2ครับการดำเนินโครงการผ่านหน่วยงานของรัฐจำนวน 172,300 บาทแล้วก็3ครับการบริหารจัดการเงินงบประมาณรายจ่ายปีงบประมาณพศ2567จำนวน 175,000 ล้านบาทนะฮะนี่ก็จะเป็นแหล่งเงินนะครับที่หลายท่านนะครับผมนะติดตามว่าเอามาจากไหนอย่างไรนะครับอันนี้ก็จะเป็นบทสรุปนะครับรายละเอียดที่นำมาเปิดเงื่อนไขโครงการเติมเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะครับผมนะโดยรูปแบบทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับทางด้านของการคาดการณ์เรื่องของการใช้จ่ายผ่านโครงการนี้นะครับคาดว่าจะมีการดัน GDP โตอีก 1.2 ถึง 1.6% ว่าอย่างนั้นนะครับผมก็เป็นข้อมูลที่นำมาสรุปชัดเจนเดี๋ยวอย่างไรท่านลองฟังทางด้านของนะครับนายกรัฐมนตรีได้แถลงนะครับแล้วก็แบ่งปันข้อมูลดังกล่าวนี้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวไงลงมาเจาะลึกรายละเอียดสำหรับนะครับนะในเรื่องของเงื่อนไขต่างๆนะครับเพิ่มเติมหรือท่านไหนมีคำถามอื่นใดเพิ่มเติมนะครับพิมพ์มาแบ่งปันใต้คลิปกันได้เดี๋ยวหาข้อมูลมาพูดคุยอัปเดตแบ่งปันกันแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวไปรับฟังสำหรับในส่วนของการแถลงการนะครับของนายกรัฐมนตรีครั้งหนึ่งเรียนเชิญครับนโยบายการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเป็นการใส่เงินในระบบเศรษฐกิจอย่างทั่วถึงและกระจายไปยังทุกพื้นที่ให้หมุนเวียนอยู่ในระบบเศรษฐกิจให้ถึงฐานว่าเกิดการจับจ่ายใช้สอยยกระดับชีวิตคุณภาพชีวิตและสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพของประชาชนและภาคธุรกิจที่จะขยายการลงทุนขยายกิจการเกิดการผลิตสินค้าที่มากขึ้น
นำไปสู่การจ้างงานสร้างอาชีพและเกิดการหมุนเวียนของกิจกรรมทางเศรษฐกิจซึ่งรัฐบาลก็จะได้รับผลตอบแทนคืนมาในรูปแบบของภาษีอันจะเป็นการวางรากฐานเศรษฐกิจดิจิทัลให้กับประเทศเป็นการเตรียมความพร้อมของประเทศให้เข้าสู่เศรษฐกิจสมัยใหม่และเพิ่มประสิทธิภาพและสร้างความโปร่งใสให้กับกลไกการชำระเงินของระบบเศรษฐกิจและรัฐบาลโครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการส่งเสริมให้มีเม็ดเงินหมุนเวียนในพื้นที่และช่วยบรรเทาภาระค่าครองชีพตลอดจนยกระดับและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่ประชาชนที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือเช่นกลุ่มเปราะบางกลุ่มเกษตรกรเป็นต้นเพื่อให้ประชาชนและชุมชนมีความเข้มแข็งในด้านเศรษฐกิจและสามารถพึ่งพาตนเองได้รวมทั้งจะเป็นการสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพของประชาชนและยังก่อให้เกิดนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีดิจิทัลอันจะนำเข้ามาเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจและสังคมโดยรวมอีกด้วยในส่วนของความคุ้มค่าของการดำเนินงานโครงการจะให้สิทธิแก่ประชาชนจำนวน50 ล้านคนผ่านดิจิตอลวอลเล็ตวงเงิน500,000 ล้านบาทและกำหนดให้ใช้จ่ายในร้านค้าที่กำหนดซึ่งจะเป็นการเติมเงินลงสู่ฐานรากจะส่งผลต่อการขยายตัวทางเศรษฐกิจไทยประมาณ1.2 ถึง1.6จากกรณีฐานทั้งนี้ขึ้นอยู่กับรายละเอียดเงื่อนไขของโครงการรัฐบาลจะดำเนินโครงการให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 โดยกระบวนการต่างๆต้องเป็นไปตามกฎหมายและกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องและต้องดำเนินการด้วยความโปร่งใสตรวจสอบได้การดำเนินการโครงการจะต้องเป็นไปด้วยความซื่อสัตย์สุจริตรอบคอบและระมัดระวังเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศและประชาชนโดยรวมตลอดจนรักษาวินัยการเงินการคลังของรัฐอย่างเข้มขัดสำหรับรายละเอียดของการดำเนินโครงการเรื่องแหล่งเงินที่มาและขอให้ท่านปลัดกระทรวงการคลังเป็นผู้ชี้แจงและประเด็นเงื่อนไขข้อกำหนดและการพัฒนาระบบของรายละเอียดของโครงการรัฐมนตรีช่วยจุลพันธ์จะเป็นผู้ชี้แจงครับขอบคุณครับเอาละนี่ก็เป็นข้อมูลรายละเอียดเรียบร้อยนะครับผมที่นำมาแบ่งปันนะครับข้อสรุปชัดเจนนะสำหรับในส่วนของวันนี้ที่หลายท่านติดตามแล้วก็รอคอยเกี่ยวกับการประกาศนะความชัดเจนซึ่งก็เราก็ได้เห็นภาพไม่ว่าจะเป็นนะครับกลุ่มเป้าหมายนะครับเงื่อนไขอื่นๆนะที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็พื้นที่สินค้านะครับแล้วก็รูปแบบของการลงทะเบียนและใช้จ่ายอยู่ในช่วงไหนอย่างไรรวมไปถึงในเรื่องของงบประมาณแล้วก็แอปพลิเคชันที่เรียกว่าซูเปอร์แอปนะครับผมก็เดี๋ยวดูกันว่านะหลังจากนี้จะมีอะไรเพิ่มเติมมาอัปเดตแล้วก็แบ่งปันเพิ่มเติมกันแน่นอนครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ